บายดีพี่น้องทุกคนมือกับมาพ่อกับทีมงานถอกท่องนึกเอา นกยังวะกินสมบักทันสมบักทันเด้อตั้งไว้กันนะครับสมบักทันตามภาษาคนบ้านนอกเด้อขาเขียวกินแล้วก็ขาเขียวมันนี่ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่เฮือนคือเก้าหลานลงมาเอาหมากระทันลงมาสู้กินพี่น้องอุ้ยมันเห็นทางนี่สมไม่ยังต้องไปโรงเรียนบ้างมึงไม่ไปยังส้มนะโอ้หลุดแกมันอันนี้ก็ อยู่หน้าเฮือนเอาเองเนาะอันนี้คือเฮือนเอาเองพี่น้องเอ้ยอยู่ตามให้ตามหน้าสาคนบ้านนอกหลานมากระทันลงมาสู่กินเป็นมาหาควยหอยอยู่นอกบ้านนาบ่ค่อยมีเนี่ยอยู่เนื้อกินเนาะสอกกินปูกินหอยตามธรรมชาติเด็กกินแล้วมั้งลูกฮะจ้ะตั้งกล้องไว้เนี่ยดำเด้ดำปะคอมเมนต์ตั้งทั้งผีโอ้ธรรมชาตินะครับเอ้ยปุ๋ยมาทันไม่ได้ให้กินมาเลยไหมมาครับเนาะส้มบ่เห็นหยังทำนี้โอ้ผมมีนางมันผมหล่นซะเองอยากรับตัวดังอัดเงาลายมันส่งเขาบอกไปซ้ำยูเซฟกันอัดแบบธรรมดาไม่ต้องส่งไปอัดเงามันส่งมาไปเนาะแม่ย่าอาจารย์10 นาทีส่งไป10 นาทีประมาณ5ไปแล้วเขาส่งอยู่เจ้าตอนนี้ยังไม่ได้เลยส่งทางบลูทูธไม่ส่งมาได้ไอ้คนต่างเซอิดเนี่ยแม่มาครับนะ
ลิปนี้ก็สิมีซ้ำนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ด่วนเลย ฮะเออ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อทุกคนฝากกดติดตามให้แน่ฝากเบิ่งคลิปเฮาพร้อมอยากให้ส่องผ่านไว มันบ่ขนม ๆจะสิผ่านยามใดปีหนึงสิผ่านบ่คลิปก็บ่ได้ไปเลาะท้ายใส่ดอกท้ายแต่ในเฮือนตัวเองเนาะบ่ได้ไปใส่ตามภาษาคนบ้านนอกครับคลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำนี้เนาะทุกคนเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อขออนุญาตกินสมมักกะทันต่อลาไปก่อนสบายดี